ขาล่ะถึงเดี๋ยวสายอีก7 กิโลมาถึงนั่นต่อพูดบนรถเลยพูดรถมันเป็นทางเข้าวันนี้ก็คือทางเข้าน้ำตกโตนฟิวนะผ่านที่มานะไม่ขาล่ะขี่ผักแถวนี้มีไหมครับบริเวณนี้มีกูจะฟ้าก่อนจะถึงนั่นตกมีติดปอมก่อนเราจะเก็บเบียร์อยู่สายมือนี่ต้องการเป็นอะไรปะเนี่ยนะครับคือได้มาคือมาตั้งแก้ขับตั้งแก้อยู่แล้วสายมือก่อนยาข้าวมาเนี่ยนะตอนอยู่สายมือก่อนถึงปอมที่ก็จะเก็บด่านสวัสดีครับนี่ครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวของน้ำตกโตนฟิวกันสามารถมีแคมปิ้งจัดเลี้ยงเดินป่าปีนเขาได้อย่างหลากหลายครับเนี่ยเดินเข้าไปดูเลยตรงนี้ครับสำหรับที่ตั้งแคมป์ก็หรือว่าที่พักก็เพื่อสำหรับคนที่มาค้างคืนครับก็สำหรับแคมป์นะครับเนี่ยก็จะจัดอยู่ข้างริมน้ำตกเลยก็สามารถก็ลงในน้ำได้ตลอดเลยครับพัฒนาน้ำตกดีกับพัฒนาอะไรสัตว์เลยต้องการยืนได้เองอยู่แล้วหรือวันนี้มาโกงอย่างถึงปลายอะไรมันตัวหน้าช่างขนาดนั้นมันไม่ค่อยมีปลายอย่างนี้ไม่มีปลายแบบแค่เหล็กก็คือปลายเยอะปลายเยอะมันมีว่าช่างเว้นตัวมาฮัดเยอะมันมีปลายเยอะนะยางใดแบบนั้นยางใดปลายแบบมันปลายเยอะมันไอ้เล็กย่างกันเชิญชวนเชิญชวนแบบมีปลายเชิญชวนมันไม่นี่หนักตัวนี่ที่นู่นคุณต้องฝากเราคือทางเข้าน้ำตกโตนฟิวนะครับก็ป้ายมันตกอยู่คือก็ปัญหานะครับแล้วก็ป้ายมีขนาดเล็กก็จนว่าคนที่ขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยครับหาป้ายก็ไม่เจอเลย
เหลือง เอาอะไรก็ได้หยิบไปเลยกะนี่แต่ละวันนี่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะไหมครับ มันมีคนใจได้ อ๋อ ตัวนี้ครับสำหรับเป็นค่าบริการหรือค่าตอบแทนนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่เช่นเด็กจะเก็บคนละ10 บาท ผู้ใหญ่เก็บคนละ20 บาท ก็หรือว่าเป็นที่จอดรถหน้ารถจักรยานยนต์10 บาทรถ4 ล้อหรือรถยนต์นะครับ30 บาทรถ6 ล้อหรือรถ10 ล้อจะ100 บาทนะ